สวัสดีครับทุกท่านลองเปลี่ยนแนวดูออกฉากก่อนน่าคิดน่าคิดเนาะต่อเคยทิ่มมานั่นแหละแล้วก็ร้อยหนึ่งฉากกดหนึ่งทีไหมเซนแล้วก็จิกบอกว่าต้องทำกลยุทธ์โจมตีบ้านโจมตีบ้านหมายความว่าต้องพยายามทำให้หน้าขนของฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยมีหมากของเขาให้น้อยที่สุดทำให้พวกแง่ทำบ้านให้โล่ง
ให้มา1 ทีมาลุกไปคลายเลยดีคลายโคนไปให้มาให้มาทีกินลุกไป
กดไว้ลงไปถึงจนนั้นเนี่ยทำเป็นเล่นลงไปลงไปลงอีกทีด้านนี้